อาชาออกเดินทางอัคคีเหนือสุพรรณมีโชคทิศประจิมทะเลทรายอันกว้างใหญ่ภูมิอากาศที่ซับซ้อนและสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายแต่ดินแดนที่สุดแสนทุรกันดารแห่งนี้กลับเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญในขณะเดียวกันการดึงดูดเหล่าจอมโจรมายังที่แห่งนี้ออกปล้นกลุ่มคาราวานพ่อค้าที่ผ่านมาอย่างอำเภอใจหยุดผู้คุ้มกันเซี่ยวหมานจอมโจรทะเลทรายสงอู่สาวน้อย พวกข้าไม่ฆ่าสตรี ทิ้งสินค้าไว้แล้วออกจากทะเลทรายไปแต่งงานซะ อย่าแม้แต่จะคิด ไป ย่าลุยเฮ้ยย่าเฮ้ยข้ามศพข้าไปก่อนเถอะ ร้อนหาที่ตาย เฮ้ย สาวน้อยทับถุงน้ำหล่นไปที่โรงเตรียมน่ะ จุยมา นางออกจากโรงเต็มของเจ้ามาแล้ว ผู้ใดแย่งได้ก่อนก็ต้องเป็นของผู้นั้นซิ300 ตำลึงช่วยชีวิตเจ้าเอาไหมเมื่อคู่นี้ถือว่าข้าแถมให้ นี่100 ตำลึงข้าพวกมันทั้งหมด 250คุ้มกันทั้งเจ้าทั้งสินค้า จุยมา มาสู้กันให้ตายไปข้าง เฮ้ยโอ้คนชั่วทิศประจิมจุยหมา พี่อู จุยมา นี่ครั้งนี้ข้าฝากไว้ก่อน สักวันจะมาเอาคืนเจ้า ไปซะ ไป รอเดี๋ยว รอเดี๋ยว ทางนี้เป็นทางกลับไปยังโรงเตรียมซีสิงห์ เจ้ายังมีทางอื่นให้ไปอยู่เหรอ เจ้าช่วยคนก็ช่วยให้ถึงที่สุดสิ พาข้าออกจากทะเลทราย ถ้าอยากออกจากทะเลทรายแห่งนี้ ก็อย่าได้คิดพกของติดตัว เจ้ากับจอมโจรนั่นก็เลวไม่ต่างกัน ข้าทำสิ่งใดสนเพียงอารมณ์ไม่สนดีเลว เจ้าช่วยข้าเพราะเหตุใดกัน โรงเตรียมสีสิงห์ยังขาดคนดูแลร้าน เหตุใดข้าจะยอมให้เจ้าได้ทั้งเงินได้ทั้งคนล่ะ ตัดสินใจเองแล้วกัน ไป แม้จุยหมาจะอ้างเป็นการเก็บค่าคุ้มครอง แต่ที่จริงเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อย แม้เขาและโรงเตรียมซีสิงห์จะกลายเป็นหนามยอกของจอมโจรทะเลทราย แต่ก็ได้นำความสงบสุขมายังทะเลทราย 1 ปีต่อก ระ มา ทั่งสตรีผู้มาพร้อมกลองนางหนึ่งปรากฏตัวขึ้น สงครามนองเลือดจึงได้เกิดขึ้นอีกครั้ง ไม่มีเลยอะ มีไหม โอ้ร้อน ไม่มี อันนี้ไม่เร็ว เก็บ ไว้ ไว้ แล้วน้ เฮ้ย ำช่วยกันดูหน่อย ไม่มีสิ่งใดเลยโอ้ย
เฮ้ย ล้ออะไรเช่นนี้เนี่ย ไม่มีเลย ไม่มีเลย ไม่มีสิ่งใดเลย ไม่พบน้ำเลยครับ นักฆ่าโรนินหวงหลิง คนพวกนี้ก็ไม่มีน้ำเลยครับ ไปลู นาก งลากกล่องไปด้วย จะหนีได้ไกลเท่าใดกัน ในรัศมีหลายสิบลี้นี้มีเพียงโรงเตรียมซีสิงห์แห่งเดียวครับ บอกให้พวกมันเตรียมถุงน้ำให้พร้อม ผมจะทั่วแล้วครับ ไม่มีน้ำจริง ๆ ครับ เติมเลือดไปให้เต็ม โรงเตรียมซีสิงห์ หยิบเงินออกมา หยิบเงินออกมา วางเงินไว้แล้วเอามือออก พี่อู พี่ว่าสตรีนางนั้นจะมาที่นี่หรือไม่ นางไม่มีที่ให้ไป เอ้า และนี่เขตคุ้มครองของคนชั่วที่ประจิมนะ รัวไปใหญ่ รีบวางเดิมพันสิ ผู้เท่าเฉียนและผู้ชายเมืองก็มาด้วย วางเงินไว้แล้วเอามือออก เก็บเงิน มา แม่ค้าหาบเร่ชาวซาฮาถูโก ไม่ว่าจะมาโรงเตรียมเพื่อทานอาหาร หรือฆ่าคนปล้น ขึ้นไปเรียนอะไร ทรั มา พย์เมื่อมายังโรงเตรียมของข้าก็ต้องทำตามกฎข้ากฎข้าคือฆ่าคนต้องใช้ด้วยชีวิตตีคนต้องใช้ด้วยเงิน ยังมีเรื่องค่าคุ้มครองอีก ถ้าจ่ายค่าคุ้มครองจะได้กินดีอยู่ดี ชีวิตยืนยาว100 ปี ถ้าไม่จ่ายก็ใส่หัวไปซะ ไร้สาระอะไรก็ไม่รู้ ต่อ มาอีกตา วางเงินไว้แล้วเอามือออก ลุงมาเถอะนะ อย่าปล่อยไก่ให้ขายขี้หน้าเลย เอาเร็วเข้า หลิวซัน แทงเอามือออกด้วยสิ ครับ เคารพใช้โรงเตรียมหลิว สิง ซา ตี้ วันนี้จะได้ ครับ เสีย เคารพใช้โรงเตรียมสิงตี้ หรือเวทีเขาทิ้งซะ ว่าไง เปิดหรือยังเนี่ยเปิดเลย รออยู่ตั้งนานแล้วอ่ะ สี่จอมโจรผู้ยิ่งใหญ่เฉียนปู้โหลด ผู้เท่าเฉียน เห็นในวันนี้ท่านมีเวลามาที่นี่ อย่าถามเรื่องที่รู้อยู่แล้วเลย มาทีไรก็มาทุกที เปลี่ยนบทละครสบ้างไม่ได้เหรอ เพราะเขามีเรื่องกลุ้มใจ ตอนนี้เก็บเกี่ยวประจำปีไม่ดี สถานการณ์ด่านชายแดนก็ย่ำแย่ ปีหนึ่งพบเจอกลุ่มคาราวานพ่อค้าเพียงไม่กี่คนเลี้ยงชีพด้วยการเปิดโรงเตรียมนั้นลำบากเสียจริง จองหยวนผมทราบรื่นเจ้าโดนตีแล้ว ยิง อะไร ไม่ อะไร รู้ว่าวันนี้เกิดเหตุอันใดจู่ๆก็มีคนมามากมายยังปกติไม่เป็นเช่นนี้คาดไม่ถึงจริง สี่จอมโจรผู้ยิ่งใหญ่เรื่องซูเซิงสี่จอมโจรผู้ยิ่งใหญ่สงอู่หากจุยหมายยังไม่ยอมจ่ายเงินอีกแล้วก็จะทำให้เขารู้ว่าสิ่งใดคือความค่าไปถึงที่แท้จริง ๆ เท่าแก่เฉียนพาสุนัขมามากมายถึงเพียงนี้ เนื้อพอแบ่งกันเหรอ ทุกท่าน จะแสดงละครบทใดกันอีกเหรอ ปิดประตูตีหมา บทนี้อีกแล้วเหรอ ผู้เท่าเฉียน เอาชีวิตรอดในทะเลทราย ก็ไม่ควรฆ่าฟันกัน การปรองดองนำมาซึ่งความมั่งคั่ง ในเมื่อเท่าแก่จุยส่างเมาแล้ว ฉะนั้นพวกเราก็มาคุยเรื่องสำคัญกัน เมื่อหลายเดือนก่อนพวกเจ้ายังไม่ได้ชำระค่าธัญพืชและน้ำมัน เดือนที่แล้วยังหิ้วแกไปอีก5 ตัววันนี้มีรอยนิ้วมือประทับของเจ้าอยู่ด้วย ทั้งหมดรวมเป็น654ตำลึง ข้าไม่ได้อยากจะเบี้ยวหนี้ แต่หมุนเงินไม่ทันจริงๆ รอถึงยามคิมหันการค้ารุ่งเรือง เงินต้องคืนอีกไปเดียวก็ไม่ขาด คราวแรกผู้ใดกันที่บอกว่าโรงเตรียมสีสิงห์ทำเพียงการค้าไม่ออกปล้น เป็นข้า และสิ่งที่เจ้าทำอยู่ตอนนี้แต่กับการปล้นตรง ถ้า ไหน ไม่เหลือทางหนีทีไล่ให้เช่นนี้ก็ปิดโรงเตรียมไปซะ ดูสิว่าเจ้าจะเอาสินค้าไปขายที่ใด ไม่จ่ายเงินกระทุบร้านเจ้าเสีย ก็ลองทุบดูสิ เฮ้ย โอ้โห เป็นไฟเช่นนี้ดื่มโซดาดับไฟเสียหน่อย กระดูกแก้มสุรายิ่งดื่มยิ่งดี เจ้าคนโง่เขลา บอกเจ้ากี่ครั้งแล้ว ดื่มสุราทำให้เสียการเสียงาน ในเมื่อเท่าแก่จุยลำบากใจถึงเพียงนี้ฉะนั้นก็ยกโรงเตรียมให้ข้า โอ้ เสีย ที่แท้ผู้เท่าเฉียนมาหาครั้งนี้ ก็คือนกกระจอกยึดลังนกพิราบสินะ อย่างไรเจ้าก็ทำต่อไปไม่ไหวแล้วขอเพียงเจ้ายินยอมดีเก่าก็ยกเลิกทั้งหมด
อีกทั้งข้าจะจ่ายเพิ่มให้เจ้าอีกตำลึง เจ้าฝันไปก่อนเถอะ เฮ้ย ข้าขอคิดดูก่อน จะไปทำกับแก้มให้นะ นี่เป็นการใหญ่ ค่อยๆคิดล่ะ แต่วัตถุดิบให้พวกเขาหน่อย เป็นคนต้องละเอียดรอบคอบหน่อยได้ โรง ไหม เรียนถูกผู้อื่นยึดไปยังต้องรักษากฎของเจ้าอีกเหรอ ของในน้ำเต้าต้องมีปัญหาแน่ หัวหน้ากลุ่มโจร3 จาก 4เคลื่อนไหวพร้อมกัน โรงเตรียมสีสิงห์ไม่เคยเผชิญอะไรแบบนี้ ข้าไม่สนว่าทำไมพวกเขาถึงมา หากคิดจะเล่นแง่กับโรงเตรียมจะต้องถูกฝังในทะเลทราย บนคอเจ้านั่นโถส้วมเหรอ ข้า พ่อครูโรงเตรียมเต๋าโหยสี่ คิดว่ายาพิษแค่นี้จะเล่นงานคนชายเมืองได้เหรอ สี่จอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ซาอูฉิง เสี่ยวเอ้อถั่วลิสง1 จาน สุราดอกท่อดอง1 หา ได้ ง เลย อืมอืมเฮ้ยซาอู้ฉิงผู้ไม่โปรดการสังสรรค์ที่สุด ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เจ้าว่าเจ้าปกปิดใบหน้าไว้ตลอดแบบนี้ มันจะดูเสแสร้งไปหรือไม่ โอ้อ๋อเฮ้ยอืมในที่สุดเจ้าก็สัมผัสตัวข้า ปล่อยให้พ้น อ่าได้ ถ้าเป็นข้านะ ข้าจะตบเขาให้ตายเลย กฎของโรงเตรียมเจ้าคือห้ามฆ่าห้ามต่อสู้ไม่ใช่เหร ถ้า อ แมลงวันไม่นับ สุราไหนี้ไม่สะอาดแล้ว เดี๋ยวข้าไปเอาสุราดอกท่อดองไหใหม่มาให้ เสี่ยวหมาน ฮะ มีสตรีลากกล่องมาพักที่โรงเตรียมบ้างไหม สตรีที่ลากกล่องเหรอ ตอนนี้สี่จอมโจรผู้ยิ่งใหญ่มาถึงแล้ว มีคนตั้งเงินรางวัล5 ตำลึงทองให้คนที่แจ้งข่าว หากพบคนลากกล่องมาที่โรงเตรียมซีสิงห์ที่แท้เฉียนปู้โลกกลัวเราจะไปขัดลู่ทางหาเงินพวกเขา พวกเขาเรียกคนมาเยอะจะดีงั้นเหรอ จากปรากฏการณ์ท้องฟ้าเมื่อวานคงมีพายุทราย เมื่อพายุทรายมาใครก็ไปไหนไม่ได้ มาเกมนี้ไม่ค่อยดี ยึดตามแผนเดิมก็แล้วกัน ตำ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  เปิด ตำตำ เลย ตำตำตำ ได้แล้ว เท่าแก่เฉียนชนะเงินเยอะแบบนี้แบกไหวเหรอ ทั้งหมดเป็นของข้าเอ๊ะ ช้าก่อน อะไร ชนะหมดแบบนี้ท่านไม่ได้โกงจริงเหรอ เลี้ยวไหล ตอนที่ข้าเริ่มถอยเต๋าเจะยังอยู่ในท้องแม่อยู่เลย อย่าทะเลาะกัน ดื่มชาแล้วสงบสติอารมณ์ก่อน อุ้ย ผู้เฒ่าตาเฉียนของท่านตกเนะ ไม่ใช่ของข้า ที่แท้ท่านก็โกงสินะ มันร่วงมาจากแขนเสื้อของท่านเนอะรีบเก็บเงินมาให้ข้า เอามาดิ นี่ จะเอาชีวิต หรือเอาเงิน นั่งลง เงินของท่านไม่เอาแล้วเหรอ เงินแค่นี้ ยังไม่พอซื้อแพะสักตัวเลย โอ้โห แม่นางคนสวยมาที่นี่เพื่อทำการค้าครั้งใหญ่หรือได้ความปราณี ไม่หรอก อย่างมากก็แพ้ไม่กี่พันตัว ถ้าไม่ใช่เพราะหลงทางมาที่ทะเลทราย ข้าคงกลับไปร่วมโต๊ะงานเลี้ยงเนื้อแกะที่บ้านแล้ว จะทำอะไร เล่นโกงก็ต้องถูกปรับเงิน นางหญิงชั้นต่ แม่ของเจ้าไม่มีราคา แต่น้องสาวเจ้ายังขายได้นะ ำนี่เจ้า วันนี้มาทำการใหญ่หรือเอ้ยเจ้า เฮ้ย ทำการใหญ่อะไร ไหนพูดให้ฟังหน่อยเฮ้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 ย
เฮ้ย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  เก้าอี้2 ตัว 3 ตัว เฮ้ย เก้าอี้3 ตัว ตีคนต้องชดใช้ด้วยเงินฆ่าคนต้องชดใช้ด้วยชีวิต เหยียบอีกนับไม่ถ้วน เฮ้ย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  ตีแม้กระทั่งคนแก่ทำไมเคารพกันเลย ท่านก็คือการเคารพท่านโอ้ เจ้าตัวเหม็นขนาดนี้ไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้ว ถ้าไม่อาบน้ำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว อี๋ เฮ้ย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  เก้าอี้สูง 1 ตัว สุรา สุราดอกท้อดอง1 ไห สุราดอกทองตีคนต้องชดใช้ด้วยเงินฆ่าคนต้องชดใช้ด้วยชีวิต แล้วก็ไหที่ 3ผมเก้าอี้3 ตัว สุราดอกทอง 7 8 9 ทำไมใจเย็นอยู่ได้ เดือดร้อนทำไม3 ต่อ 3ก็เท่าเทียมดี ถ้ากลับไปดูไฟก่อนนะ ปูฉิน1 คัน กูฉิน เลิกงาน ไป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 อย่าอย่าร วมเป็น 650 ตำลึง ลองนับดู ที่เขียยาสูบฆ่า พัดฆ่าทำไมไม่นับ ทำ ล่ะ ไมไม่นับล่ะ พอใจไหม ลูกของพวกข้า2 คนมีค่า1 ตำลึงกูชิ้นที่หาของเจ้ามีค่า30 ตำลึงเชียวเหรอ ใช่ ผลงานของปรมาจารย์ ปรมาจารย์ท่านไหนหืมโอ้โหเหมาะสมกับราคาแล้ว เหลวไหล นี่มาโรงคูลี่ชัด เจ้าหุบปากไปซะ ๆเฮ้ย นอกจากหนี่เก่าพวกเจ้ายังขาดอีก1 ตำลึง จ่ายมา เจ้าปล้นกันชั ผู้เฒ่า ด เฉียนท่านพูดไม่ถูกนะ ท่านพาคนมาทะเลาะกันในโรงเตี้ยมของข้าและเมื่อกดข้าไม่รับผิดชอบไม่ได้ ไร้ความปราณี ทะเลาะวิวาทแพ้ได้ แต่ความกล้าหาญจะแพ้ไม่ได้ฝีมือด้อยกว่า ข้าขอยอมรับ ๆเท่าแก่จุย วันนี้มีพายุทราย พวกข้าขอพักค้างคืนจะได้ไหม ได้ แค่จ่ายเงินมาก็พอ แล้วเหล่าวีรบุรุษจะพักด้วยกันไหม พวกเจ้าสายหัวไปไปเร็วเข้าเร็ว วันนี้คงเปิดต่อไม่ได้แล้ว ปิดประตูเถอะ ปิดประตู ใครมาเวลานี้ไม่แหกหน้าดูเหรอ ไม่รับแขกแล้วรีบใส่หัวไป เปิดประตู พายุทรายมาแล้ว รีบปิดเข้ามา พ
าแขกไปที่ห้อง ขอรับ ยกขึ้น สุรา เจ้าว่าใช่กล่องนั้นไหม ต้องใช่แน่ๆจับตาดูเอาไว้ สตรีคนนี้ไม่ธรรมดา พักผ่อนให้ดี พอใจกับห้องพักไหม ได้ยินว่าโรงเตรียมสีสิงทำการค้าอย่างเดียวไม่จี้ปล้น เป็นความจริงสินะ จริงสิแม่นางสลบอยู่หน้าโรงเตรียมคนร้ายน่าจะไล่ตามมา ท่านจะถามไปทำไม โรงเตรียมเราไม่เพียงดูแลเรื่องปากท้อง ยังมีเรื่องความปลอดภัย ห้องพักหมายเลข 9ความปลอดภัยสูงสุดแม่นางเต็มใจหรือไม่ ข้าเต็มใจ แม่นางจะพักกี่คืน พอพายุทรายสงบข้าจะไป นับเป็น1 คืนแพ้อาหารไหม ไม่มี ต้องการเสบียงกับน้ำเพิ่มไหม ต้องการ มีของที่ต้องการฝากไว้ไหม ไม่มี ทั้งหมด30 ตำลึงต้องการอะไรเพิ่มไหม ขอน้ำร้อน1 ถัง น้ำร้อน แถมให้แล้วกัน ห้องนี้นะไม่เหมือนกับห้องอื่น หากจะออกไปข้างนอกให้สั่นกระดิ่งเหนือหัว จะมีคนพาท่านออกไป ข้าไม่ออกไปไหน เช่นนั้นยิ่งดี สิ่งนี้คืออะไรอีก ๆ อย่าถามให้มากความ อยากเห็นเขาได้กล่องเหรอ ปิดบังอะไรเจ้าไม่ได้เลย เจ้าไรยังไอก่อนจนซะอีกอะนะ กดละ 5 ตำลึงทอง เราเปิดโรงเตรียม รับแค่ค่าคุ้มครอง โรงเตรียมข้า เจ้าต้องฟังข้า โรงเตรียมเขา ข้าก็ลงทุนเหมือนกัน ข้าไม่ เหรอ นี่คือคำสั่ง ไปซะไปซะต้องไปเมืองหลวงให้ได้ เหรอ รีบหนีไป ไป พวกเจ้ามีเข้าประตูกันหรือไง เกรงว่าที่นี่จะไม่มีกฎนี้ เจ้าเห็นอะไร ไม่มีอะไรแปลกใหม่ ไม่เช่นนั้น ข้าให้เจ้าดูบ้างก็ได้นะ ไม่ต้อง กินเนื้อแกะเยอะๆ ช่วยให้อาการบาดเจ็บดีขึ้น กับใจมาก เฮ้ย ต้องการอะไรก็สั่นกระดิ่ง ขนาดไม่สั่นเจ้ายังมาเลย ข้ากลัวกระดิ่งมันเล็กไปจะไม่ได้ยิน ฉะนั้นเจ้าก็เพิ่งกระดิ่งสิ ข้ารับรองว่าเจ้าต้องได้ยินแน่
อย่าลืมเอาถังไปด้วย กล้าดิ่งดังแล้วมาดูน้องสาวหน่อย พี่ชายจะกอดเจ้าเอง ห้องเต็มแล้ว หาทางอื่นเอาเองเถอะ ก็ต้องนานกว่าจะเปิดปิดกิจการแล้วเหรอ มากันหลายคน ไม่มีห้องว่างแล้ว พายุทรายข้างนอกรุนแรงมาก ขอแค่มีที่พักก็พอแล้ว พายุทรายหนักขนาดนี้ยังจะเดินทางในทะเลทรายอีก ดูท่าจะมีเรื่องสำคัญ เท่าแก่นี้สายตาเฉียบคม กลุ่มคาราวานพ่อค้าเราหายไปคนหนึ่งเป็นสตรี ถือกล่องใบใหญ่เอาไว้ใบหนึ่ง ไม่ทราบว่าเท่าแก่นี้พอจะเห็นบ้างหรือไม่ ที่นี่คนถือกล่องขึ้นเหนือลงใต้มากมายยิ่งนะ ไม่ได้สนใจ นางอายุยังน้อย หน้าตางดงาม เจ้าว่าข้างามหรือไม่ งาม งดงามมาก ขอเท่าแก่นี้อำนวยความสะดวกด้วย เหลือยุ่งเก็บของแค่ห้องเดียว อยู่ได้ก็อยู่ คนพวกนี้ก็ตามกล่องมาเป็นแน่ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นผู้ตั้งค่าตอบแทน5 ตำลึงทองนั่นอุ๊ย ถ้าพวกเขา อุ๊ย ตำลึงทองก็เป็นของพวกเรา เจ้าโง่ ชามเราๆใบนี้ต้องชดใช้ถึง 20 อีแปดเจ้ายับยั้งชั่งใจไม่ได้หรือ เจ้า ได้ ฝ่ายที่เสียเปรียบจะเป็นพวกเราเองไม่ได้ ต่อให้ไม่ได้5 ตำลึงทองมาแต่จะกลับไปมือเปล่าไม่ได้ เจ้าคิดจะทำอะไร ถ้าทำอย่างโจงแจ้งไม่ได้ เราก็ทำอย่างลับ ตรวจสอบแขกทั้งหมดแล้วหรือยัง ครับ มีพ่อค้าหักเรียกชาวซาฮา 13 คน หัวหน้าพวกนั้นมีนามว่าทูโก4 จอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ก็อยู่กันครบ ห้องพักมีคนพักเต็มแล้วจริงๆ ไม่มีร่องรอยของไปลู่เลยครับ แต่จากที่ข้าเฝ้าสังเกต โรงเตรียมแห่งนี้น่าจะมีห้องลับอยู่ หานางให้พบ รอถึงยามสุยพอดับไฟก็เริ่มเคลื่อนไหวทันที ขอรับ กระดูกมากมายทับผมกันเป็นพื้นราบชาวฮั่นกล่าวไว้ ที่นี่เคยเกิดสงคราม วิญญาณอาฆาตสถิตณที่แห่งนี้ ยามลมฝนลอยมา มีเพียงเสียงสู้รบ พี่จุยหมาก็เคยผ่านสมรภูมิรบมาเหรอ แค่คอยตามผู้ที่มีฐานะก็เท่านั้น ทะเลทรายไร้ความรู้สึกแต่มนุษย์มี มิสู้ดื่มหมดจอก ได้ ค่าสุราคืนนี้ข้าไม่เก็บเงินเจ้า เก็บพอหมดแล้วขอรับ คืนนี้คู่กันเป็นยามสุดชีวิต ข้ารู้แล้ว พี่จุยหมาข้ามีคำถามหนึ่งที่อยากถามท่านมาตลอด ทะเลทรายสีเหลืองร้อยลี้แห่งนี้มืดมนไร้ความหวัง เหตุใดจึงมาที่นี่ แล้วเจ้ามาที่นี่เพื่อสิ่งใด
ข้าบอกท่านได้เพียงว่าข้าเกิดในห้องขังนักโทษ อย่าได้ถามถึงอนาคตหรืออดีตจงแสวงหาความสุขที่อยู่ตรงหน้า ทะเลทรายโหดร้ายถึงเพียงนี้จะหาความสุขได้จากที่ใด ก็เพราะโหดร้ายเช่นนี้ ดังนั้น อาหารโอชาสักมื้อสุราดีๆสักจอกถึงได้มีคุณค่าเช่นนี้ พี่จุนหมาไม่คิดจะลงโทษความชั่วส่งเสริมความดีบ้างเหรอ เป็นวีรบุรุษสักครั้ง ลงโทษความชั่วส่งเสริมความดีก็ไม่พ้นการฆ่าฟัน มือฆ่าคู่นี้ชอบปัดลูกคิดมากกว่า วีรบุรุษปล่อยให้พวกอยู่ดีไม่ว่าดี ชอบหาเรื่องเป็นไปเถอะ ข้าฝันอยากให้มือของข้าคู่นี้เหมือนกับบุรุษ ได้ถือขวานมีดสีทองดึงคันธนู แต่กลับได้เพียงใช้ทักษะเล็กน้อยยังดีดพินฝนหมึก ไม่มีทางได้เป็นของล้ำค่า แต่ข้าว่าดีดพินฝนหมึกกลับปอบฟันผู้คนได้มากกว่าจับดาบควงซะอีก คาดไม่ถึงเลยว่าคนชั่วทิศประจินมีจิตใจงดงามราวกับพระโพธิสัตว์เช่น พระ นี้ โพธิสัตว์โปรดสัตว์ให้พ้นทุกข์ส่วนข้าปล่อยผ่านแค่คนที่จ่ายค่าคุ้มครอง แต่ข้าว่าคนที่สมควรปล่อยผ่านมากที่สุดก็คือตัวเจ้าเอง ค่ำคืนเช่นนี้หายากดีให้ข้าสักเพลงเถอะ เหตุใดเสียงพินถึงยุ่งเหยิงเพียงนี้ เพราะความแค้น โลกก็เหมือนกระแสน้ำมนุษย์ก็เป็นเพียงหยดน้ำหยดหนึ่งเท่านั้น เหตุใดต้องทำให้ตนเองลำบากเล่า ข้าไม่ได้รับการอบรมมาเช่นเจ้า มีเพียงต้องฆ่าศัตรูทุกคนเท่านั้น ที่จะทำให้จิตใจข้าสงบลงได้ ข้ายอมที่จะลืมบุญคุณและความแค้น อาจไม่ได้เป็นเช่นนั้น มองออกได้อย่างไร ข้าเห็นความหวาดกลัวภายในใจเจ้า ข้ากลัวอะไร เจ้าต้องถามตัวเจ้าเอง อะไรที่ทำให้เจ้าตัดสินใจลืมมัน กลับลืมมันไม่ได้เลย พายุทรายข้างนอกพัดเข้ามาในโรงเตรียมแล้ว พายุทรายยิ่งรุนแรงเงินก็ยิ่งมาก ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ไม่ง่ายขนาดนั้นจริงๆ ดังนั้นอย่าดื่มสุราอีกเลย แต่อันนี้ได้ เกาขี้วันละผล สุขภาพห่างไกลหมอ ข้าขอตัวก่อน หลับให้สบาย ข้าไม่เคยนอนหลับ แค่นี้ก็ทนไม่ได้แล้ว เจ้าทำเสร็จหรือยัง ได้แล้ว เจ้าก็เร็วหน่อย ข้ารอไม่ไหวแล้ว เอาเสร็จแล้ว ท่านทั้งสอง อารมณ์สุนทรีมากทีเดียว เจ้าดึงข้าขึ้นหน่อย ประตูก็ไม่เคาะ เจ้าเหมือนคนป่าเถื่อน
เดี๋ยวข้าจะเผาร้านผูพังของเจ้าให้วอด เท่าแก่จุย ไม่ต้องไปสนใจคนหยาบคายพันนั้นเลย ไม่มีอะไร เขาไม่ได้เอาสิ่งของไป หมายความว่ายังไง เอาของมาก็เอากลับไป ไม่เช่นนั้นเจ้าคงให้กำเนิดลูกชายไม่ได้ โอ้โหถึงตาที่ลูกชายข้าจะต้องให้เจ้ามาดูแลตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ข้าอยากจะดูแล แหมเราอย่าเป็นแบบนี้เลย ข้าต้องเลี้ยงสตรีในบ้านข้าอีกหลายคน เอาอย่างนี้ สิ่งของกับสตรีข้าจะแบ่งให้เจ้าบางส่วน มีกลุ่มใหญ่ขนาดนี้เหรอ อ้ายข้าคืนก็ได้ ข้าเจอสิ่งนี้ที่นอกยุ้งข้าว เจ้าดูสิว่าเป็นผู้เท่าเฉียนหรือไม่ สัตว์ครั้งเดียวกระดูกหักทั้งร่าง ต้องเป็นยอดฝีมือระดับสูงแน่นอน เขาไม่ได้ท เช่นนั้นเจ้าก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิต ำเดี๋ยวพวกเราทำข้อตกลงกันเป็นยังไง สตรีผู้ลากกล่องที่พวกเจ้าตามหาซ่อนอยู่ในโรงเตรียม พูดต่อ เท่าแก่โรงเตรียมคนนั้นกับเพื่อนเขาล้วนเป็นยอดฝีมือ อีกทั้งยังมีกลไกมากมาย สองท่านนี้ก็โดนทำร้ายจนเป็นอย่างนี้ ข้าขอเตือนพวกท่านต้องระวังให้มาก ข้อเสนอนั้น เจ้าต้องการอะไร ล้วนเป็นคนฉลาด มีสูตรเปิดเผยกันไปเลย ท่านเอา5 ตำลึงทองนั้นออกมาให้ข้าดูหน่อย เจ้าว่าจุยหมากับสตรีคนนั้นมีอะไรต้องคุยกันอีกเหรอ ถ้าจะเป็นสภาพอย่างนี้ต้องมีคำอธิบายบ้างละถ้าเกิดคนอื่นมาอยู่โรงเตรียมก็รู้แล้ว ชื่อเสียงของพวกเราดูไม่ดีแน่ ชื่อเสียงเขาคนเดียว แบกรับพวกเราหลายคนชะ พี่ใหญ่บอกว่าไม่ให้ใครแต่ต้องกล่องนี้ ข้าก็อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรกันแน่ ก็ไม่ได้ ต้องให้พี่ใหญ่เห็นด้วยก่อน หรือว่าตดของเขา เจ้าก็ยังบอกว่าหอมเหรอ ถ้าโรงเตรียมเจ๊งแล้วข้าจะรู้ว่าเขาเป็นพี่ใหญ่ได้อย่างไร อย่างไรเสียพี่ใหญ่ก็บอกแล้ว พวกเราไม่ใช่โจร อ๋อ ไม่ใช่โจร ข้าดูแลคนไม่ดี ขอโทษเจ้าด้วย เรื่องขโมยของที่ตนเองคุ้มครองถูกแพร่งพรายคนชั่วอย่างเจ้าอยู่วงการไม่ได้ เวลานี้ลงเตรียมที่ไม่ปล้นหมีน้อย เจ้าอย่าไปเลยข้าให้เจ้าพักต่อ2-3 คืนไม่คิดเงิน ข้ามิอาจพักนานได้ ข้าต้องออกเดินทางหลังพายุทรายสงบ แม่นาง ที่แห่งนี้เดินทางไม่ง่ายอย่างที่เจ้าคิด ข้าขอแนะนำให้เจ้าคิดดี อีเดียวข้าโจมตีเจ้าคุ้มกัน ถ้าโจมตีจะคุ้มกัน ไม่ข้าโจมตีเจ้าคุ้มกัน ถ้าโจมตี เอ้ยอ๋อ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 ท่านกลับมาได้ยังไง พวกเรากำลังเตรียมตัวไปช่วยท่าน ใช่ โจรสลัดญี่ปุ่นพวกนี้รับมือยากมาก โจรสลัดญี่ปุ่น 5 ตำลึงทองนั่นเป็นของพวกเขาใช่หรือไม่ ไม่ใช่ พวกเขาต้องการคนไม่ได้ต้องการกล่อง ถ้าพวกเรา2 คนไปไม่ได้เกรงว่าจะรอดชีวิตยาก ไปฆ่าพวกเขาให้หมด เลิกคิดเลยพวกเขามีปืนไฟ ปืนไฟ เช่นนั้นพวกเราจะรออะไรอีก รีบหนีสิ ไม่ทันแล้ว พวกเขาซ่อนอยู่หน้าประตูแล้ว ออกไปคนหนึ่งฆ่าคนหนึ่งหนีไม่รอด เฮ้ย คุ้มครองข้าออกจากทะเลทรายคิดเท่าไหร่ ๆ เท่าไหร่ก็คุ้มครองไม่ได้นอกจากเจ้าจะวางกล่องไว้นี่ ถ้าข้าจะเอาไปด้วยล่ะ อยู่ที่นี่ข้าคุ้มครองเจ้าปลอดภัยได้ แต่ออกจากประตูไปแล้ว ต้องพึ่งพาตัวเอง เจ้าเป็นเป้าหมายของคนทั่วทั้งทะเลทราย เจ้ารู้หรือไม่ต้องฝ่าไปกี่ด่าน
ข้าไม่สนใจ แม่นางเป็นคนดีแต่ไม่ค่อยมีหัวคิด ข้าเชื่อว่าเจ้ากับคนอื่นแตกต่างกัน เชื่อมั่นในชื่อเสียงของโรงเตรียมซีสิงห์ข้าขอดื่มหมดจอกเพื่อแสดงความเคารพ ช้าก่อน เจ้ากลับไปห้องนั้นไม่ได้แล้ว เจ้าพักผ่อนให้สบายห้องนี้ พายุทรายสงบแล้วข้าจะมาเรียก ไม่ได้ นี่ห้องของเจ้ามีสิทธิ์อะไรให้นางพัก ข้างบนมี2 ห้อง พักที่นี่ได้เท่านั้น ข้าช่วยดูแลขอให้เจ้าเอง ไม่ได้ ขอยืนยันด้วยชีวิตไม่หายแน่นอน โมโหเหรอ ข้าไม่เคยนอนห้องเจ้าเลย ต่อไปเจ้านอนได้ทุกวัน นอนตามสบาย ใครต้องการล่ะ ที่นี่เป็นโรงเตรียมของเจ้า เจ้าตัดสินใจ เช่นนั้นเจ้ายังทำเพื่อนางสุดกำลัง แถมไม่คิดเงินอีก เพราะเจ้าเป็นคนทำผิด ข้าเลยชดเชยให้นาง คนที่เปิดโรงเตรียมแต่ไหนมาไม่เคยปล่อยโอกาสหลุด ทหารตัวนั้นไม่เชื่อฟังก็ต้มมันซะ เจ้าคิดเลยเถิดแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้น เจ้าดูผิดปกติ พูดมา หรือว่าเจ้าคิดแท้เจ้าของกล่องอยู่ต่ออีก เฮ้ย ยังเป็นเจ้าที่เข้าใจข้า เจ้าเป็นสตรีคนเดียวที่ทำให้ข้าใกล้จะนอนหงายท้องอยู่แล้ เจ้าว ไม่ใช่ตะภาพ ใกล้จะเป็นตาภาพอยู่แล้ว เวลาเจ้ายิ้มดูน่ารักดี เปลี่ยนเครื่องนอนให้เจ้าทั้งหมดแล้ว เหตุใดที่นี่มีสัญลักษณ์ทหารหมาป่า อี้หานเหวยจิน เกาหวน จินเสี่ยว ฐานจิ้น ฐานเทียน ไป เดิมข้าคิดว่าแม่นางเป็นคนตรงไปตรงมา ไม่คิดว่าจะเก็บความลับไว้ในใจอีก
ข้าจะต้องไปแล้ว จะไปก็ต้องบอกเจ้าของบ้านบ้าง จะต้องดูว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน เจ้าบ้านนั่นคือทะเลทราย พายุทรายก็ได้สงบแล้ว เจ้าต้องถามคนในทะเลทรายว่าให้เจ้าไปไหม ข้าไม่สนใจ เจ้าสนใจอะไรเหรอ สิ่งที่ข้าเชื่อ เจ้าเชื่ออะไร ไป ไป เย้ย เย่ง พี่ใหญ่ รีบไปพี่ใหญ่ รีบไป ไป ไป รีบไป ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป สิงเทียน สิงเทียน ไป สิงเทียน เจ้าเป็นคนตระกูลไป ไปเจิ้นปังคือพ่อของข้า ไปเจ็ดฟังอยู่ไหน ไปเจ็ดฟังอยู่ที่ไหน เขาตายแล้ว หลังพ่อข้าถูกถอนรากถอนโคนทหารป่า ก็เพราะว่าถูกคนหลอกใช้ เขาตั้งใจจะฟื้นคดีทหารหมาป่า กลับถูกคนชั่วใส่ร้ายจนโดนเนรเทศไปเมืองฮามี่เว้ย ข้าไม่เชื่อ ข้ายินดีมอบชีวิตนี้ให้เจ้า แต่กล่องต้องส่งไปให้ถึงเมืองหลวง เจ้ารับปากจะนำกล่องไปให้ถึงเมืองหลวง จะเอาชีวิตข้าไปได้ตลอดเวลา ชีวิตเจ้าสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ส่งของในกล่องสำคัญยิ่งกว่าชีวิต คือจดหมายที่พ่อข้าเขียนด้วยตนเอง ด้านในเขียนเรื่องที่ทหารหมาป่าถูกใส่ร้ายในปีนั้นอย่างชัดเจน มันจะถึงมือฮ่องเต้พร้อมกับตัวอย่างปืนใหญ่ ราชสำนักที่จะล้มเลิกเขตหน่วยทหารทั้ง 7 ด่านตะวันตก พ่อข้าเขียนดีกาไปหลายครั้ง กลับเหมือนก้อนหินจมในมหาสมุทร ประจวบเหมาะกับที่ราชสำนักได้รับปืนใหญ่จากเรือขนสินค้าแฟรงกี้ ระยะการยิงไกลกว่าปืนใหญ่ของราชสำนักมาก น่าเสียดาย มันสร้างจากทองแดงบริสุทธิ์ที่หายากทำเลียนแบบได้ยาก พ่อข้าชำนาญด้านปืนใหญ่ เขาจึงใช้เหล็กกล้าสร้างปืนใหญ่แทนทำเช่นนี้ก็สามารถผลิตได้จำนวนมาก เขาไปเยี่ยมช่างฝีมือชั้นยอดทางตะวันตกหลายคนจนกระทั่งค้นพบระดับความหนาและสัดส่วนที่แม่นยำที่สุด สร้างปืนใหญ่เหล็กได้สำเร็จ เลือดนอก เตรียมพร้อมหมดแล้ว ออกเดินทางได้ พ่อข้ากับข้าปลอมตัวเป็นพ่อค้าอูฐส่งตัวอย่างปืนใหญ่ไปให้ถึงเมืองหลวง ใครจะไปรู้ ความลับรั่วไหล การเดินทางเข้าเมืองหลวงของพวกเราครั้งนี้ลับมาก แต่เส้นทางของพวกเราโลนินกลับรู้อย่างชัดเจน ดูไปแล้วจะมีขุนนางข้างกายฮ่องเต้บางคนต้องการขัดขวางไม่ให้พวกเราเข้าเมืองหลวงข้าเดาว่าต้องเป็นคนที่ใส่ร้ายทหารหมาป่าในปี คุ นั้ ณ น ท แน่ รยศ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกองจะต้องส่งไปให้ถึงเมืองหลวง รับทราบ ทหารหมาป่าเป็นเรื่องที่ทิ่มแทงใจพ่อมาตลอด หลังส่งปืนใหญ่ถึงเมืองหลวงแล้ว นอกจากจะทูลฮ่องเต้เรื่องเขตทหารทั้ง 7 แล้ว ยังต้องทูลขอเรื่องฟื้นคดีทหารหมาป่า พ่อไม่ต้องการให้พวกเขาต้องถูกด่าไปตลอด ไป ไป ยุคที่การปกครองราบรื่นต้องเตรียมพร้อมแม้ในยามสงบ ไปเถิด ไป หลี่จื้อคุณ หวังอู่เหวยจิน เดี๋ยวก่อน ห
ข้าจะไปกับเจ้าด้วย เจ้าคิดดีแล้วเหรอ หลี่จื้อคุณ หวังอู่เหวยจิน ข้าคิดดีแล้ว ไปลู่ต้องหลอกเจ้าแน่ ข้าเชื่อนาง เพื่อช่วยชีวิตเจ้าพี่น้องเราทั้งหมดต้องตายในเงื้อมือของไปเจิ้นปัง เจ้าลืมแล้วเหรอ ไม่ได้ลืม ไปลู่ไม่ตายในวันนี้ผิดต่อดวงวิญญาณของพี่น้องเราบนสวรรค์ ศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ไปเจิ้นปัง ศัตรูอยู่ตรงหน้าเราแล้ว ข้าจะพูดอีกครั้ง ฆาตกรไม่ใช่ไปเจิ้นปัง พี่น้องเราอยู่ที่นี่ในวันนี้ เจ้าพูดอีกครั้งต่อหน้าทุกคนตอนนี้ได้เลย พี่น้องทุกท่าน ข้าต้องการไปส่งไปลูก เจ้ารู้หรือไม่ว่ากำลังพูดอะไร รู้ เจ้ามีสิทธิ์อะไรที่จะไปตายเพื่อนาง อาจจะไม่ต้องไปตาย ตอนนั้นพูดอะไรกับข้า ต้องการออกไปจากทะเลทรายแห่งนี้ไม่ต้องเอาสิ่งของอะไรไปทั้งนั้น ข้าอยากลองดู ฉะนั้นทำไมเจ้าไม่ลองทำเพื่อข้าบ้างล่ะ ทำไมต้องเป็นนาง คนที่เจ้าสามารถสละชีวิตได้ทำไมถึงไม่ใช่ข้า ถ้าเจ้าต้องการข้าก็ทำได้ ข้าต้องการให้เจ้าอยู่ที่นี่ เปิดโรงเต้มกับข้าไม่ได้เหรอ ข้าได้สัญญาไว้แล้ว สัญญาบ้าบออะไรของเจ้า เจ้าคือคนชั่วทิศประจิมไม่ใช่จอมยุทธทิศประ เมื่อ จิม ก่อนข้าก็คิดเช่นนั้น แต่ตอนนี้คนเราต้องเชื่อมันอะไรบ้าง เจ้าไม่ไปได้หรือไม่ เจ้าไม่ไปได้หรือไม่ ขอโทษด้วย ใครนะ ข้าเองทำนองเพลงที่เจ้าต้องการข้าเขียนให้เจ้าแล้ว เจ้าร้องไห้เหรอ เปล่า สตรีที่ฉลาดครอบครองสิ่งที่ตนต้องการได้ง่ายได้ สตรีที่โง่เขลากลับมีเพียงการร้องไห้ต่อโชคชะตา เจ้ากำลังพูดเรื่องอะไร ภายในใจเจ้ารู้ดี เพลงนั้นชื่อว่าอะไร ซุ่มโจมตี10 ทิศ ในโรงเตี้ยมีซุ่มโจมตี10 ทิศ ในใจเจ้ามีไม่ใช่เหรอ เจ้าอย่าพูดจามีนัยยะแอบแฝง จุยหมาชอบฟังเพลง เจ้าก็ไปเรียนรู้ จุยหมาชอบดื่มสุรา เจ้าก็ไปหมักสุรา เจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อเขา ไม่เสียใจเพราะเขานั่นสิแปลก เลิกพูดได้แล้ว ถ้าข้าเป็นเจ้า ข้าจะเกาะติดบุรุษที่ตนเองชอบไว้แน่น
ข้าไม่มีวิธี วิธีพอจะมีอยู่บ้าง กำจัดตัวหายนะออกไปเท่านั้น พายุทรายข้างนอกสงบแล้ว ภายในโรงเตรียม จะสงบได้เมื่อไหร่หรอ สิงตี้เจ้าทำอะไรอ่ะ ข้าไปลูก ข้าสั่งให้เขาทำเอง พี่ใหญ่ต้องไม่เห็นด้วยแน่ เขาไม่ใช่พี่ใหญ่ของพวกเราแล้ว เจ้าบ้าไปแล้ว พี่เสี่ยวหมานพี่ใหญ่ช่วยเหลือพวกเรามาจากกลางทะเลทราย ไม่มีเขาเราตายไปแล้ว ตอนนี้เจ้าจะทำอย่างนี้เจ้าคิด ช่วย จะ ให้เขากลับมาเดินในทางที่ถูกต้อง หรือว่าเจ้าต้องการเห็นเขาออกไปตายจริงๆเหรอ เฮ้ย ท้ายที่สุดก็ไม่ยอมปล่อยข้าไป ข้าขอถามเจ้า ต่อให้เจ้ารู้ว่าจุยหมาเป็นทหารหมาป่า เจ้าไม่ต้องเปิดเผยสถานะตนเองก็ได้ เจ้าคิดจะเดิมพันว่าเขาจะช่วยเจ้าเหรอ จะฆ่าเจ้า หยุด ออกไป เสี่ยวหมาน เสี่ยวหมาน ข้ารู้ดีว่าเจ้าร้อยข้าตามมา ทำไมเจ้าต้องทำให้เรื่องมันเลยเถิ เจ้า ด ไม่เห็นหัวแม้แต่พี่น้องอย่างเรา ใครกันแน่ที่ทำเกินไป เจ้าทำให้พี่น้องหักหลังข้า ตอนนี้จะไปดื้อๆเหรอ ทำไม เจ้าคิดจะฆ่าข้าเหรอ รีบวางดาบลงเดี๋ยวนี้ เจ้าจะทำอะไร จุยมา ข้าให้เจ้าเรียกชื่อจริงข้า จุยมาเจ้าต้องฆ่าสตรีนางนั้น ไม่เช่นนั้นเจ้ากับข้าขาด เจ้า กั ก็ น ขู่ข้าเหรอ ไปให้พ้น ลงเตรียมไม่เก็บคนที่ไม่เชื่อฟัง พี่ใหญ่ อยากเป็นเหมือนพวกเขาเหรอ ไป ไป โรงเตรียมซีสิง ไป ไป สุราเทียนเป่า ตีคนต้องชดใช้ด้วยเงิน ฆ่าคนต้องชดใช้ด้วยชีวิต เสี่ยวเอ้อ มาแล้ว ทำของกินมาให้พวกข้าด้วย เหลือแกงแพะหม้อสุดท้าย เอาหรือไม่ เอา เอ้ย คนแก่ไม่ไหวแล้ว วันนี้ต้องกลับไปนอนพักผ่อนให้เต็มที่เออ มา เจ้าทำอะไร ผู้อาวุโสดื่มก่อน เสียงดัง ที่นี่ข้าอายุมากที่สุด ข้าต้องได้ดื่มก่อน มีสิทธิ์อะไรมีสิทธิ์นี้แกงแพะถ้วยนี้พวกข้าขอละ เน่แกงนี่เจ้าดื่มไม่ได้ เอาอะไรมาบอกว่าพวกข้าดื่มไม่ได้ แม้จะดื่มได้ก็ไม่มีส่วนของเจ้า มาก่อนได้ก่อน เชิญขอรับ เจ้าก็ดื่มด้วย ขอรับ พวกเจ้าทำลายถ้วยชามชดใช้มาตามราคา
เท่าแก่ของพวกเจ้าล่ะ เรียกเขาออกมา ถ้วย1 ใบ 20 อีแปะลงบัญชีพวกเขา ได้เลย เงินค่าถ้วยค่าชดใช้ให้ได้ แต่คนของข้าไม่มีแล้ว เจ้าจะชดใช้อย่างไร ไม่มีคนแล้ว ไปไหนกันนะ ไอโรงเตรียมมีคนตายห้ามมีผู้ใดออกไป เนื้อตัวพวกเขาเต็มไปด้วยดินทราย แน่นอนว่าตายในทะเลทราย ไม่ได้อยู่โรงเตรียมข้าไม่เกี่ยวแน่นอ ถึ น งแม้ว่าจะไม่ได้ตายในโรงเตรียม แต่ต้องเกี่ยวพันกับคนในโรงเตรียมเป็นแน่ เรียกทุกคนออกมาข้าอยากจะถามอะไรสักหน่อย คนของข้าหนีไปแล้ว3 คน ตอนนี้เหลือเพียงพวกข้า2 คน คนของข้าล้วนอยู่ตรงนี้ พวกเราฆ่าแพะไม่ฆ่าคน ยังมีอีกคนหนึ่ง อย่าซ่อนอยู่เลย ใครเล่า สตรีที่ลากกล่อง เป็นอะไรไป ปิดบังอะไรอยู่เหรอ เรื่องนี้จะพูดกับเจ้ายังไงดี เจ้าไม่ต้องพูดเพียงแค่ส่งนางออกมาข้าจะถามเอง เป็นไปไม่ได้ ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้ ก็เพราะ นางจากไปแล้วไงล่ะ พี่ใหญ่ทำเองกับมือ พวกเจ้าลาบปากแล้ว พี่ใหญ่เหล้าถ้วยนี้ขอดื่มให้พี่ น้องชายขอโทษพี่ พวกเราไม่เชื่อไปลูก พวกเราเชื่อพี่ พี่ใหญ่ พี่จะกลับไปจงหยวนพวกเราจะไม่ขวาง แต่เวลานี้ข้าราชการคดโกงขุนนางทุจริต พี่ทำเช่นนี้แล้วจะมีประโยชน์อะไร พวกเราไม่อาจเปลี่ยนแปลงสังคมได้ แต่ก็จะไม่ยอม ให้สังคมมาเปลี่ยนแปลงพวกเรา ไม่ว่าพี่จะทำอะไรข้าก็จะตามพี่ไปด้วย ปีนั้นโจรสลัดญี่ปุ่นเข้ามาหมู่บ้านเรา ข้าบอกข้า พวกเจ้าก็อยู่ร่วมกับข้าราชสำนักส่งกองทหารไปรบญี่ปุ่น ข้าบอกว่าไป เจ้าก็ไป ลำบากกับข้านาน3 ปี แล้วก็ถูกใส่ความ ข้าบอกว่าทำพวกเจ้ากะลีภัยมานี่ มีคนบอกว่าในใจข้ามีความกลัว ข้ามี ข้ากลัวตัวข้าเองในตอนนั้น แต่วันนี้ข้าไม่กลัวแล้ว ข้าจะออกไปดูแม่น้ำที่ปากหมู่บ้านสายนั้น ดูครอบครัวของเราพี่น้อง ดูศัตรูที่ทำลายพวกเราบนหน้าตาเป็นเช่นไร และยังต้องไปดูหลุมศพของพ่อแม่แทนข้าด้วย ข้าเพิ่งสำรวจมา1 รอบ พวกยุ้งฉางจับตาดูนอกโรงเตรียม จอมโจรทะเลทรายจับตาดูอยู่ในโรงเตรียม ถ้าอยากส่งไปลู่และกล่องไปอย่างปลอดภัย ข้ามีวิธี เอาไว้ค่อยว่ากัน ข้าอยากคุยกับเจ้า2 คน เจ้าไม่ต้องพูดเยอะ ทุกคนต่างอยากให้ไปลู่ตาย นางมีความแตกต่างในตนเอง ข้ากลับไม่คิดจะฆ่านางแล้ว ปากร้ายแต่ใจดี ข้าไม่อยากให้เจ้าเป็นวีรบุรุษ เพราะวีรบุรุษเป็นคนของโลกล่า
แต่เจ้าควรเป็นของข้า แต่ข้ารู้ ชีวิตของเจ้ากำหนดไว้เพื่อช่วยเหลือคนบนโลก ดังนั้นข้าจะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเจ้า และเปิดโรงเตรียมกับข้าอีกครั้งนะ ไป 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 เฮ้ย เจ้ายั่วผิดคนแล้วจัวทงโซ ก็บอกแล้วว่าแกแพะนั่นเจ้าดื่มไม่ได้ ไร้ความปราณี โรงเตรียมไม่ฆ่าใคร บอกมา ใครส่งเจ้ามา โอ้ยสตรีผู้นี้ไม่ธรรมดา เท่าเฉียน เมืองสุเซิง ตอนนี้มี 13 ต่อ 6 คน ไม่รู้ว่าสาอูชิงจะมาช่วยหรือไม่ พี่เสี่ยวหมาน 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 พี่เสี่ยว พี่เสี่ยว ห ห มาม าน น พวกคนโง่เขลาทั้งที่มีฝีมือแต่กลับไม่ทะเยอทะยาน คาดไม่ถึงว่าจอมบงการที่อยู่เบื้องหลังจะเป็นเจ้า เจ้าคิดผิดแล้ว คันที่ลีผู้คุมอำนาจสำนักคันทีฝ่ายพิธีการต่างหากแล้ว ที่เป็นนายของอัฐพาลสองคนนี้ แล้วเจ้าเป็นใคร ข้าเป็นบุตรบุญธรรมของคันทีลีมาช่วยเขาดูแลการเคลื่อนไหวของเขตตะวันตก ทำไม คนที่เครื่องแบบถึงมาเป็นจอมโจรทะเลทรายได้ การค้าของเขตหน่วยทหารทั้ง7ต่างถูกจอมโจรควบคุม เป็นธรรมดาที่ข้าต้องมาควบคุมจอม ยัง โจร เจ้าเนี่ยนะ และยังมีข้า เจ้าหญิงแห่งชาฮา บวกกับนักรบยอดฝีมือ เจ้ารีบพูดสิ เจ้าอยากจะควบคุมพวกเราก็ควบคุมไป ทำไมเจ้าต้องลากคนนอกเข้ามาเกี่ยวด้วยเล่า พ่อบุญธรรมข้าเอาข้าเป็นตัวเดินมา ลูกข้าจะให้คนอื่นมาจัดการได้อย่างไรเล่า เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ เราต้องการให้เขตหน่วยทหารทั้ง 7 รวมเป็นหนึ่งรอพวกข้าสร้างปืนใหญ่ได้ จะรวมเขตตะวันตกเป็นหนึ่งและสถาปนาราชอาณาจักรยังเป็นเอกราช เจ้าใช้พวกข้าชิงปืนใหญ่มา พ่อบุญธรรมของเจ้ายังส่งอันธพาลไปฆ่าพ่อลูกตระกูลไปทำไมถึงวุ่นวายเช่นนี้ มันไม่ง่ายเลยที่ข้าจะให้พ่อบุญธรรมไปเกลี้ยกล่อมฮ่องเต้ทำให้เขาตัดสินใจสละเขตหน่วยทหารทั้ง 7 ดีกว่า ใครจะไปรู้ว่าไปเจิ้นปังจะหนีออกมาข้าทำได้เพียงผูกพันธมิตรกับเจ้าหญิงแห่งชาฮา เช่นนี้แล้ว จะรอพวกเรามาด้วย5 ตำลึงทอง เพื่อต้องการให้พวกเราก้มหัวยอมแพ้อย่างนั้นเหรอ หรือจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่ พวกเจ้าคิดให้ดีๆ ไป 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 แย่แล้วพวกมันดักซุ่มถอย อย่า ไป ไป พวกเรา3 คนคิดดีแล้ว ฮะ พวกเราคิดดีแล้ว ฮะได้เลย เฮ้ย
ทหารกองหนุนของพวกมันมาแล้ว เสี่ยวหมาน พี่เสี่ยวหมาน พี่เสี่ยวหมาน เสี่ยวหมาน มาได้เวลาพอดี อย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว ลงมือ ขอรับ ครับ เฮ้ย เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า ตอนนั้นข้าเดินตามเจ้าไปก็เพราะเจ้าเป็นวีรบุรุษที่ยอดเยี่ยม เจ้าปลอมตัวอย่างไรข้าก็เห็นได้อย่างชัดเจน ข้าปกป้องเจ้าไว้ไม่ได้ ไปเถอะทำให้สังคมนี้มันสะอาดหน่อย จุยมา เสี่ยวหมาน ข้าไม่อยากให้เจ้าเป็นวีรบุรุษ เพราะวีรบุรุษเป็นคนของโลกล่า แต่เจ้าควรเป็นของข้า แต่ข้ารู้ ชีวิตของเจ้ากำหนดไว้เพื่อช่วยเหลือคนบนโลก ดังนั้นแล้วข้าจะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเจ้า และเปิดโรงเตรียมกับข้าอีกครั้งนะ เสี่ยวหมาน เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าโอ้โอ้ เสี่ยวสี ฆ่าพวกมันให้หมด ครับ กลับมาเจ้าไม่เอาชีวิตแล้วเหรอ ของอยู่บนม้า ทางเดียวที่จะออกไปได้ต้องรอให้ดินปืนพวกมันหมดก่อนแล้วจะทำยังไงถึงจะบังคับให้ดินปืนพวกมันหมดแล้วไป อย่า วัน อ่าสายเป็นของพวกข้าให้คนนอกมาลุกล้ำได้อย่างไร สมโอ สงโอ เจ้าพวกคนกลาดลาเขียน มอบให้กับสตรีที่บ้านข้าด้วย
ไร้ความปราณี หินปืนของพวกมันน่าจะหมดแล้ว พี่ พวกเจ้าอยู่หลังข้า เดี๋ยวพวกเราออกไปฆ่ากัน พี่ ไปลูก สุรา เฮ้ยย่าเฮ้ยย่า ไป ไป ตรงนี้มีข้าอยู่จะไปฆ่าสาวอูชิงเฮ้ยย่า ไป เฮ้ยย่าเฮ้ยย่าเฮ้ย ไป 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 เนี่ยเฮ้ย ให้ท่านเฮ้ย เฮ้ย ไป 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 เฮ้ย เฮ้ย ไปลูก ไปลูก ส่งกล้อง ไปยังเมืองหลวง ไปลูก เฮ้ยย่า เนื้อหนังจะเป็นชายแต่ไม่อาจหาเนี่ยงชายเลยสักนิดถึงตายก็ไม่เสียดาย เฮ้ยย่าเฮ้ยย่า เฮ้ย ใจเจ้ามีแต่ความทะเยอทะยานและความโลภ เฮ้ย เป็นปีศาจร้ายอย่างแท้จริง ใจมาก เจ้าคิดว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมนี้ได้เหรอ นี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยย่า เฮ้ย แต่เปลี่ยนได้หรือไม่ข้าไม่สน เฮ้ย นี่จะไม่ให้คนชั่วร้ายอย่างเจ้าทำแผนได้สำเร็จนี่ เ
พี่ใหญ่ แต่เวลานี้ข้าราชการคดโกงขุนนางทุจริตพี่ทำเช่นนี้แล้วจะมีประโยชน์อะไร พวกเราไม่อาจเปลี่ยนแปลงสังคมได้ แต่ก็ไม่ยอม ให้สังคมมาเปลี่ยนพวกเรา ผู้เฒ่าเฉียน ข้ายกลงเตรียมให้ เท่าแกจุย วันนี้จะไปแห่งหนใด เมืองหลวง หากไปแล้วกลับมาไม่ได้จะทำเช่นไร เช่นนั้น ก็ไม่กลับ ไป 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 3 2 1รับแต่แกจุยเจ้ามีนามจริงว่าอะไรข้าเตรียมตั้งอนุสาวรีย์ให้เจ้า ข้ามีนามว่าหงอคง ที่เป็นคำเดียวกับซึ่งหงอคง และผู้เฒ่าเฉียนเล่า ชายชราเชิงเอินก็เช่นกัน ไป อย่าหนี เอาอีกครั้ง 桃李春风一杯酒笑红尘，江湖夜雨十年灯。莫问前程路漫漫有多长，挡不住年少轻狂。莫问路上谁与我共患难，江湖我们一起闯。乘风破浪再苦也不慌张，只愿有你在路上。看破人间冷暖聚雨散，江湖险恶有多半。长路漫漫人生叹，我却笑看风云变幻。看破人间冷暖聚雨散，男儿有泪不轻弹。一腔热血仍未凉，只为理想不甘平凡。看破人间冷暖聚雨散，江湖险恶有伙伴。长路漫漫人生叹，我却笑看风云变幻。看破人间冷暖聚雨散，男儿有